ลประกาศแล้วนะครับประกาศปิดกรุงเทพแต่อย่างไรนะครับเห็นใจกันด้วยนะครับปิดกรุงเทพแล้วอย่าลืมปิดกรุงศรีปิดไทยพาณิชย์ปิดกสิกรให้ด้วยนะจ๊ะเอาว่าชีวิตนี้ถ้าไม่ติดโควิดตายซะก่อนก็ต้องสู้กันไปนะจ๊ะสู้นะจ๊ะสู้นะจ๊ะอย่าท้ออย่าถอยนะจ๊ะยังไงก็ไม่น่ากลัวนะยังไงก็ไม่น่ากลัวนะเห็นใจกันหน่อยนะขอเวลากันหน่อยดิ